รื่องบิน F16 ลำนี้นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะที่ผมได้ทำเครื่องบินแบบนี้นะครับคือไม่เคยทำเครื่องบินสเกลแบบนี้มาก่อนเลยสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับวันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วของเครื่องบิน F16 ในการสร้างครั้งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในวันที่ First Flight แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือฝาครอบนักบินตรงนี้นะครับอันนี้ต้องรอของนิดนึงเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยตอนนี้กำลังกักตัวเรื่องโควิดอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้ในส่วนของฝาครอบนักบินตรงนี้นะครับลำนี้นะครับลำตัวตั้งแต่หัวถึงท้ายจนถึงท่อไอพ่นนะครับยาว1เมตร40เซนติเมตรครับส่วนปีกนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยอยู่ที่1เมตรพอดีเลยนะครับนี่ครับอันนี้เป็นในส่วนของลูกระเบิดเขานะครับอันนี้ใช้ไม้ทำนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแป้นใส่ทุ่นระเบิดเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นแค่แป้นอย่างเดียวนะครับไม่มีลูกระเบิดนะครับส่วนน้ำหนักตอนนี้นะครับอยู่ที่1กิโลกรัมกับอีก1ขีดนะครับค่อนข้างหนักเลยนะครับอันนี้ผมใช้โฟมปอนไปทั้งหมด3แผ่นเลยนะครับในการสร้างเครื่องบินลำนี้นะครับใช้สติกเกอร์ไปทั้งหมด6เมตรนะครับส่วนสีที่ใช้นะครับเป็นสติกเกอร์สีเทาแลมโบนะครับอยู่ที่เมตรละ100 บาทนะครับอันเนี้ยใช้6เมตรพอดีเลยนะครับแทบไม่เหลือเลย6เมตรนะครับในส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับเปิดได้นะครับตรงนี้ผมก็จะใช้น็อตขันอย่างเดียวนะครับตรงนี้ครับนี่ครับเปิดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับฐานล้อเนี่ยผมใส่ไว้แล้วแต่ว่าล้อนี่ยังไม่ได้ใส่นะครับนี่ครับฐานล้อก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่วางแบตเตอรี่นะครับอันเนี้ยใส่แบตเตอรี่ได้6เซลล์เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันบ้างนะครับด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคลีปของเขานะครับผมจะบอกว่าทุกส่วนที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยเป็นโฟมปอนทั้งหมดเลยนะครับในส่วนนี้ไม่ใช่โฟม5มิลนะครับอันนี้เป็นโฟมปอนเช่นกันนะครับก็ตัดแล้วก็เหลาแล้วก็เอามาแปะนะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นฐานล้อนะครับล้อก็จะใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมจะเปิดไว้เลยนะครับอันนี้ทำล็อกตายไว้เลยนะครับไม่สามารถพับเก็บล้อได้นะครับก็เป็นล้อตายเลยนะครับส่วนด้านในนะครับสามารถวางอุปกรณ์ได้นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับนี่ครับตรงนี้ก็เช่นกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็ใช้สวมเอามีสลักอยู่นะครับเอาสลักดันไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะขันน็อตปิดตัวเดียวเช่นกันนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีด้านท้ายที่เป็นแป้นมอเตอร์นะครับตรงนี้เป็นแป้นมอเตอร์สำหรับมอเตอร์2814นะครับจะใส่มอเตอร์2814 1,400 kV ขึ้นไปนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ท่อดักแฟนนะครับเพราะว่าพี่หมูเขาต้องการจะใช้ขับหลังนะครับก็เลยต้องทำแป้นไว้ตรงนี้นะครับในส่วนปล่องข้างหน้าตรงนี้นะครับผมก็พ่นสีเข้าไปข้างในเหมือนกันนะครับนี่ครับนี่พ่นสีข้างในไว้เลยนะครับ ใน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องบิน F16 ที่ผมทำเองครั้งแรกในชีวิตนะครับยังไงก็ในส่วนของห้องนักบินเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้รวบยอดอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปแล้วกันในวันที่ First Flight นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ